อให้ชีวิตลูกจงพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โดยฉับพลันเทินสาธุนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธังล้างหน้าพระธรรมังล้างทุกข์พระสังฆังเพิ่มความสุขญาติรายามดีได้ยามประสีสวัสดีลาโภอิติปิโสภควาดีดังปังรวยให้โชคดีมีสุขหลังหลาน